ทราบหรือไม่ว่าในแต่ละวันคุณเผชิญกับศัตรูที่มองไม่เห็นนั่นคือมลพิษจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจำนวนมากกระทบร่างกายของเราทำให้เกิดความเสียหายต่อเซลล์และก่อให้เกิดความเครียดและมีผลต่ออารมณ์แต่ตอนนี้คุณมีทางออกแล้วนี่คือไบโอเซนสติ๊กเกอร์ชิปหนึ่งเดียวที่ช่วยลดอันตรายจากมลพิษของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไบโอเซนได้รับการรับรองทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยลดอันตรายจากรังสีของอุปกรณ์เคลื่อนที่โดยใช้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีชิปแบบชั้นบางเฉียบเพื่อช่วยลดอันตรายจากอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดที่มีต่อร่างกายคุณได้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์ของคุณอย่างไรและเพื่ออะไรไบโอเซนได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยลดระดับความลาดชันของสนามแม่เหล็กปกป้องไม่ให้เม็ดเลือดเปลี่ยนแปลงไปและลดระดับความเครียดของร่างกายคุณและนี่คือวิธีการทำงานของไบโอเซนร่างกายของเราสื่อสารภายในร่างกายโดยใช้คลื่นความถี่ต่ำคลื่นความถี่ที่โทรศัพท์มือถือปล่อยออกมารบกวนการสื่อสารนี้อย่างต่อเนื่องยกตัวอย่างเช่นในการรับสายโทรศัพท์มือถือนั้นจะก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นความถี่ต่ำบริเวณใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือมีทั้งช่องว่างและจุดสูงสุดซึ่งเรียกว่าความลาดชันไบโอเซนจัดความลาดชันของสนามแม่เหล็กไฟฟ้านี้ให้อยู่ในแนวราบลงซึ่งอยู่ในช่วงที่ร่างกายสามารถรับได้แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือร่างกายของคุณจะอยู่ในภาวะเครียดน้อยลงและช่วยลดความเสี่ยงในขณะที่ใช้งานอุปกรณ์เคลื่อนที่ไบโอเซนได้รับการรับรองทางวิทยาศาสตร์อีกทั้งยังใช้งานได้ง่ายมากเพียงนำไปติดบนอุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่หรืออุปกรณ์ที่แผ่คลื่นความถี่วิทยุแล้วจะรออะไรล่ะอุ่นใจด้วยไบโอเซน